บริการเป็นบริการก่อนใช่ไหมที่ถ้าเกิดไม่เสร็จรบกวนก็ขอไปด้วยขออภัยด้วยจริงๆเกิดผมไม่ช้าจบผมไม่เสร็จรบกวนคนฟังหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเสียงผมเบามาก จะตายถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยเพราะว่าเพื่อนพี่ฟ้าเขาเขาเสียงดังขอโทษด้วยนะครับได้ยินยังเหรอเป็นไงดังเลยใช่ปะล่ะอีกต้องอีก11 นาทีผมมีโบล็อกเป็นไงผมกลับจะตายไปหาฟิลเลย yes อยากเข้า YouTube แล้วใช่ไหมได้เข้าแล้วเจ้าฟิลน้อยค่ะขอโทษด้วยนะฟิลโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาขายแรกในฟิลอยากเข้า YouTube ไม่ใช่เหรอเคแล้วก็จะอะไรดี
กากกากกากเล็กเดือดเอาเดี๋ยวผมกากจริงๆไม่จริงเลยผมกากเลยผมกากจริงๆครับเดือด7 นาทีแล้ว16 นาทีแล้วไม่ได้ผมขอโทษเลยนะเดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าจะทำไม่รู้จะทำได้ไหม